สวัสดีครับเพิ่งเริ่มยอดใหม่ครับผมยังไม่เต็มเท่าไหร่น้ำกำลังเริ่มปิดตาครับสวยครับใหญ่นะครับผมใหญ่แต่กำลังยอดไม่เต็มน้ำใหญ่นะครับกำลังเริ่มปิดตาขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับผม